สวัสดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยจะมาพูดถึงสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ที่ยังเป็นที่ถกเถียงระหว่างคนที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยจะมีอยู่จริงบนโลกหรือเปล่าซึ่งนั่นก็คือนางเงือกนั่นเองค่ะเชื่อว่าเด็กผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีความฝันเหมือนกันนะคะว่าอยากจะเป็นนางเงือกกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าพวกเราต่างก็เห็นกันมาจากทั้งหนังละครการ์ตูนรวมไปถึงแอนิเมชันต่างๆเยอะแยะมากมายเลยถ้าพูดถึงละครไทยที่โด่งดังมากๆเกี่ยวกับนางเงือกในยุคที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่พ้นพี่มัสยากับมีนานุชนะคะน่าจะเป็นเรื่องรักนี้หัวใจมีคลีปหรือเปล่าไม่แน่ใจส่วนการ์ตูนที่เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกแบบว่าไม่มีใครไม่รู้จักเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่อง The Little Mermaid ของทางฝั่งดิสนีย์นั่นเองค่ะโดยในวันนี้เราจะนำตำนานเกี่ยวกับนางเงือกในแต่ละพื้นที่มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าตำนานเงือกเนี่ยเราจะมีให้เห็นกันอยู่ทั่วโลกเลยแต่ว่าแต่ละตำนานเนี่ยก็จะบอกเล่ากันมาแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งก่อนจะไปรับฟังกันเนี่ยก็ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องฝากกดติดตามเพื่อพาพวกเราไปสู่ 5,000 Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์จะขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าหากว่ากดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเงือกหรือนางเงือกเป็นมนุษย์ชนิดหนึ่งตามความเชื่อนิยายปรัมปราเกี่ยวกับน้ำโดยเป็นการจินตนาการเกี่ยวกับสัตว์น้ำโดยส่วนมากจะเล่ากันว่านางเงือกมักจะมีลำตัวท่อนบนเป็นผู้หญิงที่สวยไม่สวมเสื้อผ้าส่วนท่อนล่างก็จะเป็นปลาโดยบางครั้งก็จะระบุว่านางเงือกคือเทพธิดาแห่งทะเลมักปรากฏตัวขึ้นเหนือผิวน้ำนั่งอยู่ตามโขดหินมือหนึ่งถือหวีสางผมส่วนอีกมือหนึ่งถือกระจกซึ่งหลายๆประเทศทั่วโลกก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานเงือกมากมายแต่ละพื้นที่ก็เล่าแตกต่างกันออกไปบางพื้นที่เชื่อว่าแต่เดิมนางเงือกอาจจะเป็นธิดาของพวกเคลต์หรือชาวไอริสโบราณได้รับสมญานามว่าพรหมจารีแห่งท้องทะเลมีลักษณะสวยงามกระจกของนางเงือกคือสิ่งที่แทนวงพระจันทร์และผมที่สยายยาวคือสาหร่ายทะเลซึ่งตำนานเกี่ยวกับนางเงือกส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากเรื่องเล่าของพวกกะลาสีที่เดินเรือในทะเลซึ่งเกี่ยวข้องกับความหายนะของมนุษย์แต่บางครั้งนางเงือกก็ให้คุณประโยชน์ต่อมนุษย์พวกมนุษย์ที่ช่วยเหลือนางเงือกมักได้รับความรู้เรื่องสมุนไพรรักษาโรคได้ของกำนันหรือช่วยเตือนให้ระวังพายุเรื่องเล่าต่างๆของพวกกะลาสีหรือนักเดินเรือที่บอกว่าเคยเจอนางเงือกนั้นบางคนที่ไม่เชื่อก็มักกล่าวว่ากะลาสีเรือเดินทางไปในเรือนานๆไม่ได้เห็นผู้หญิงเลยก็เกิดภาพหลอนขึ้นมาหรือพวกที่เดินทางเรือเกิดจินตนาการเพราะว้าเหวคิดถึงครอบครัวนั่นเองในแต่ละพื้นที่ก็จะมีตำนานเล่าถึงการกำเนิดของเงือกที่แตกต่างกันโดยนิทานพื้นบ้านของโรมันบอกว่าในสงครามกรุงทรอยเศษไม้จากซากเรือรบที่ถูกเผาวอดกลายสภาพเป็นเลือดเนื้อและเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเงือกส่วนชาวไอริสเล่าว่านางเงือกคือผู้หญิงนอกศาสนาที่ถูกนิรเทศออกไปจากแผ่นดินในบางท้องถิ่นก็มีเรื่องเล่าว่าชาวเงือกคือลูกๆของฟาโรห์ที่จมน้ำไปในทะเลแดงมาพูดถึงเงือกของแต่ละประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะว่าตำนานแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะเล่ากันมาว่าอย่างไรบ้างในวันนี้เรายกเรื่องเล่ามาทั้งหมด6ประเทศเลยค่ะประเทศแรกก็คือเงือกในประเทศไทยเล่ากันว่าเงือกนั้นมีใบหน้าที่เล็กและกลมผมยาวท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลาใบหน้าสะสวยในวันดีคืนดีที่เป็นกลางคืนเดือนหงายนางเงือกมักจะขึ้นบกมาหวีผมด้วยหวีทองคำตามโขดหินบางทีก็ใช้กระจกทองส่องหน้าด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่ามีใครเข้ามาใกล้ตัวก็จะกระโจนลงน้ำดำหนีไปในทันทีโดยที่ทิ้งหวีและกระจกทองไว้ตรงนั้นหากมีผู้พบเห็นกระจกทองแต่เก็บไว้เป็นของตัวเองไม่ยอมทิ้งลงน้ำเพื่อคืนเงือกนางเงือกนั้นก็จะมาเข้าฝันทวงของถ้าไม่ยอมคืนให้ก็จะถูกปลิดดวงวิญญาณไปหรืออาจถูกฉุดตัวให้จมน้ำขณะที่ลงไปในแม่น้ำแห่งนั้นซึ่งในวรรณคดีไทยมีการกล่าวถึงเงือกไว้หลายเรื่องเลยแต่เรื่องที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย
ก็คือนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่และในเรื่องรามเกียรติ์คือนางสุพรรณมัจฉาธิดาของทศกัณฐ์ค่ะบางทีก็มีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ที่พบเจอนางเงือกตามแม่น้ำลำคลองของสมัยก่อนเช่นกันดังนั้นถือว่าความเชื่อเกี่ยวกับเงือกในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในทะเลอย่างเดียวเลยนะคะต่อมานางเงือกกัมพูชาในนิทานกัมพูชาเล่าถึงเงือกไว้ว่ามีตากับยาย2 คนที่บังคับให้หลานสาวตัวเองแต่งงานกับงูเพราะฝันว่าถ้าหากหลานสาวของตนมีสามีเป็นงูก็จะทำให้ครอบครัวร่ำรวยจนกลายเป็นเศรษฐีหลังจากตากับยายส่งตัวหลานสาวเข้าหอกับงูแล้วก็ได้ยินเสียงหลานสาวร้องตะโกนออกมาให้ช่วยเพราะว่าถูกงูรัดตากับยายก็ตะโกนตอบไปว่าผัวเขากอดรัดนิดหน่อยเองทำไมต้องร้องด้วยหลานสาวก็ยังคงร้องตะโกนอีกว่างูมันกินข้าวมาครึ่งตัวแล้วแต่ตากับยายก็ยังคงเฉยเพราะคิดว่าหลานสาวร้องไปตามมารยาหญิงรุ่งเช้าวันถัดมาตากับยายไม่เห็นหลานสาวออกมาจากห้องนานผิดสังเกตจึงตัดสินใจเข้าไปดูก็พบเพียงแค่งูที่นอนตัวพองท้องป่องอยู่จึงได้รู้ว่างูตัวนั้นกินหลานของตัวเองไปเสียแล้วตากับยายจึงช่วยกันฆ่างูเพื่อผ่าเอาตัวหลานสาวออกมาด้วยความโชคดีหลานสาวที่ถูกงูกินไปยังไม่ตายแต่ว่าทั้งตัวมีแต่กลิ่นของงูติดกายอยู่อาบน้ำทำความสะอาดอย่างไรกลิ่นก็ไม่หายไปตากับยายจึงคิดว่าควรพาหลานสาวไปล้างตัวด้วยน้ำทะเลเมื่อเดินทางไปถึงทะเลปรากฏว่าหลานสาวกระโดดลงน้ำกลายร่างเป็นนางเงือกแล้วก็ดำน้ำหายไปในทันทีต่อมาก็คือเงือกที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะบันทึกเก่าแก่ของประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของนางเงือกนั้นมีมาตั้งแต่สมัยอาซากุสะจนถึงสมัยเอโดะตอนกลางในตอนนั้นญี่ปุ่นยังไม่มีใครบัญญัติศัพท์คำว่านางเงือกเอาไว้แต่ในบันทึกจะบรรยายด้วยคำอื่นแทนเช่นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ในแม่น้ำกะโมหรือสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ก็ไม่ใช่ปลาก็ไม่เชิงจนกระทั่งปรากฏคำว่านางเงือกครั้งแรกในพจนานุกรมเก่าแก่ของญี่ปุ่นซึ่งอ้างอิงจากตำราภูมิศาสตร์ของจีนมีบันทึกไว้ว่านางเงือกมีร่างกายเป็นปลาหน้าเป็นคนและมีเสียงร้องเหมือนเด็กนอกจากนี้ยังมีบันทึกของญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับนางเงือกอีกมากมายหลายแห่งที่พูดถึงลักษณะของนางเงือกโดยละเอียดเล่าไว้ว่าในสมัยเฮอันตอนปลายที่อิเซะหรือจังหวัดมิเอะในปัจจุบันมีชาวประมงจับปลาตัวใหญ่ได้3 ตัวแต่ปลานั้นมีส่วนหัวคล้ายกับมนุษย์มีปากที่ยื่นฟันก็แหลมละเอียดใบหน้าเหมือนลิงพอเข้าใกล้ก็จะร้องไห้เสียงดังเมื่อชาวประมงนำปลาตัวหนึ่งในนั้นกลับไปแล่เนื้อกินที่หมู่บ้านก็พบว่าเนื้อของปลานั้นมีรสชาติที่อร่อยและเชื่อกันอีกว่าหากใครก็ตามที่ได้กินเนื้อนางเงือกก็จะทำให้มีชีวิตเป็นอมตะเงือกเดนมาร์กมีตำนานเล่าไว้ว่าเงือกสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ใต้บาดาลทางทะเลเหนือมีลูกสาวอยู่3 คนอยู่มาวันหนึ่ง2 สามีภรรยาเงือกเสียชีวิตลงและได้ทิ้งลูกสาวไว้ให้ย่าเลี้ยงนครของเงือกมีกฎว่าห้ามเงือกสาวที่มีอายุต่ำกว่า16 ปีออกไปว่ายน้ำเล่นตามเมืองมนุษย์หากเงือกตัวใดไม่เชื่อฟังก็จะสูญสลายกลายร่างจากเงือกไปเป็นฟองทะเลต่อมาเมื่อเงือกสาวทั้ง3ที่มีอายุไล่เรียกกันเรียงลำดับ18 17 และ 16 ปีเงือกคนโตที่อายุ18 ปีก็ไปเที่ยวถิ่นมนุษย์แล้วก็กลับมายังนครเงือกก็ยังเป็นเงือกต่อไปได้เมื่อถึงคิวน้องรองไปบ้างก็ยังคงกลับมาได้โดยปลอดภัยเช่นเดียวกันเมื่อเงือกคนโตและเงือกคนรองกลับมาก็มักจะมีเรื่องจากการไปเที่ยวมาเล่าให้น้องคนเล็กฟังพอเงือกน้อยได้ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นและอยากลองไปสัมผัสบ้างจนกระทั่งเงือกน้อยอายุครบ16 ปีเธอก็ออกไปเที่ยวเล่นแถวเมืองมนุษย์บ้างเงือกน้อยเริงร่ามีความสุขอยู่บนพื้นทะเลตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำในช่วงเวลานั้นเกิดพายุใหญ่ขึ้นมาพัดเอาเรือใบลำใหญ่ไปเกยอยู่ตรงหิน
คนในเรือต่างก็ตกน้ำและจมน้ำกันหมดเหลือเพียงเจ้าชายหนุ่มรูปงามพระองค์เดียวที่ลอยไปเกยอยู่ที่ชายหาดเงือกน้อยว่ายน้ำตามไปดูก็หลงรักเจ้าชายในทันทีเมื่อกลับไปนครเงือกแล้วเงือกน้อยก็เล่าให้ย่าฟังย่าจึงบอกกับหลานว่าถ้าหากเจ้าอยากจะไปเป็นมนุษย์เจ้าจะต้องถูกตัดหางเพื่อกลายร่างเป็นมนุษย์แต่เนื่องจากความสวยงามและสมบัติล้ำค่าในนครเงือกนี้เป็นความลับหากมนุษย์รู้เมื่อไหร่ก็จะหาทางพากันมาช่วงชิงแน่ๆจึงต้องตัดลิ้นเพื่อไม่ให้เงือกน้อยเอาเรื่องนครเงือกนี้ไปพูดได้และเงื่อนไขข้อสุดท้ายหากแต่งงานกับเจ้าชายไปแล้ววันใดที่เจ้าชายเปลี่ยนใจไปมีหญิงอื่นเงือกน้อยก็ไม่สามารถกลับมายังนครเงือกได้อีกต่อไปและต้องกลายเป็นฟองทะเลสถานเดียวด้วยความรักที่เงือกน้อยมีต่อเจ้าชายทำให้เธอยอมถูกตัดลิ้นหลังจากทำตามเงื่อนไขทุกอย่างจนกลายเป็นสาวงามที่พูดไม่ได้แล้วเงือกน้อยก็ได้ครองรักกับเจ้าชายอย่างสมใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้าความรักที่เจ้าชายมีให้เงือกน้อยก็ค่อยๆจืดจางแม้ว่าเงือกน้อยจะสวยงามมากแค่ไหนแต่เธอเป็นเพียงนางใบ้สุดท้ายเจ้าชายก็เบื่อและเปลี่ยนใจไปรักหญิงอื่นในวันที่เจ้าชายเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหญิงคนใหม่ชีวิตของเงือกน้อยก็สิ้นสุดลงเพราะต้องกลายเป็นฟองทะเลเงือกบราซิลยาร่าตำนานนางเงือกจากบราซิลหญิงสาวที่มีรูปร่างครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นปลาเหมือนกับตำนานอื่นๆซึ่งเชื่อว่าเรื่องราวนี้ได้รับอิทธิพลมาจากนางเงือกเรื่องอื่นๆของยุโรปที่ผสมกันจึงเกิดเป็นตำนานของยาร่านางเงือกแห่งป่าอเมซอนยาร่าคือลูกสาวของผู้นำชนเผ่าแห่งหนึ่งในป่าอเมซอนถึงแม้เธอจะเป็นหญิงแต่เธอได้รับการยอมรับจากพ่อแม่รวมถึงคนในเผ่าว่าเธอเป็นนักรบที่เก่งกาจมากนอกจากความสามารถแล้วเธอยังเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างในเรื่องความงดงามทั้งหน้าตาและจิตใจด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้น้องชายของเธอทั้งสองคนเกิดความอิจฉาริษยาเธอขึ้นมาในกลางดึกคืนหนึ่งน้องของยาร่าวางแผนรอบสังหารเธอระหว่างที่เธอกำลังนอนหลับแต่ด้วยความเก่งกาจของยาร่าจึงรู้ตัวตื่นขึ้นมาเธอจึงป้องกันตัวเองและพลาดทำให้น้องชายทั้งสองคนของเธอตายทำให้ผู้เป็นพ่อนั้นโกรธมากแม้ว่ายาร่าไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็ตามจึงทำการลงโทษเธอโดยการจับเธอกดน้ำในแม่น้ำปลาที่อยู่บริเวณนั้นเห็นเธอก็สงสารจึงเปลี่ยนให้เธอมีร่างกายครึ่งล่างเป็นปลาเธอจึงสามารถหายใจและอาศัยอยู่ในน้ำได้ด้วยความโกรธแค้นผู้ชายยาร่าจึงมักร้องเพลงเพื่อล่อลวงให้ชายหนุ่มเข้าหาเธอหากใครพยายามหนีก็จะเสียสติไปขณะที่ใครก็ตามที่หลงเข้าไปหาเธอพวกเขาจะหายไปและไม่ได้กลับมาอีกเลยดังนั้นหากมีใครที่หายไปในป่าก็จะเชื่อว่ามาจากฝีมือของยาร่านั่นเองมาที่เงือกกรีกกันบ้างนะคะในตำนานของเทพกรีกต้นตระกูลเงือกคือไตรตอนซึ่งเป็นลูกของโพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลกับพรายน้ำสาวตนหนึ่งผู้คนมักจินตนาการว่าไตรตอนมีหางเป็นปลาไว้หนวดคราวยาวทรงอำนาจในท้องทะเลเหมือนพ่อไตรตอนอาศัยอยู่ในปราสาททองคำที่ซ่อนตัวอยู่ก้นทะเลมีตรีศูนย์เป็นอาวุธคอยเป่าแตรหอยสังเพื่อควบคุมทะเลไตรตอนจึงมีสมญานามว่านักเป่าแตรแห่งท้องทะเลยังมีเรื่องราวที่น่าเศร้าใจเกี่ยวกับนางเงือกเรื่องหนึ่งนั้นได้เล่าไว้ว่ามีนางเงือกสาวตนหนึ่งที่มักจะไปเยี่ยมเยียนนักบวชรูปหนึ่งอยู่เป็นประจำณสถานที่อันเป็นที่เคารพสักการะในเกาะไอโอนาเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างออกไปจากประเทศสกอตแลนด์เธอได้ขอชีวิตจิตใจและจิตวิญญาณเหมือนกับมนุษย์จากนักบวชรูปนั้นและนักบวชรูปนั้นก็สวดมนต์ขอพรให้แก่เธอแต่ว่าเธอจะต้องละทิ้งท้องทะเลของเธอตลอดไปจึงจะได้สิ่งที่เธอต้องการแม้ว่าเธอจะปรารถนาชีวิตและจิตใจเหมือนดังมนุษย์มากเพียงใดแต่ก็ไม่สามารถละทิ้งทะเลอันเป็นบ้านเกิดของเธอไปได้ทำให้เธอเลือกที่จะไปจากเกาะนั้นเพื่อกลับไปยังใต้ท้องทะเลบ้านเกิดแต่ก่อนเธอจะออกมาจากเกาะเธอก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจจนน้ำตาของเธอกลายเป็นก้อนกรวดสีเขียวเทาอยู่บนเกาะแห่งนั้นมีความเชื่อว่าหากมีใครพบก้อนกรวดดังกล่าวบนเกาะไอโอนานั่นหมายความว่าได้พบกับน้ำตาของนางเงือกนั่นเอง
คุณสมบัติของนางเงือกที่ตำนานส่วนใหญ่กล่าวถึงมักจะบอกว่าเสียงของนางเงือกจะใสกังวานและชักนำพากะลาสีเรือแตกจนลงสู่น้ำวนใต้ทะเลบางก็ว่าเสียงของนางเงือกเนี่ยไพเราะแล้วก็ขับร้องนำพาให้พวกกะลาสีเดินเรือเนี่ยจมลงไปยังน้ำวนใต้ทะเลเช่นเดียวกันและนางเงือกเนี่ยยังสามารถว่ายน้ำมารวมกันเพื่อสร้างน้ำวนและทำให้เรือเนี่ยจมลงไปสู่ใต้ทะเลได้อีกด้วยบางตำนานก็กล่าวไว้ว่าน้ำตาของนางเงือกเนี่ยจะกลายเป็นไข่มุกแห่งพลังในการคุ้มครองจากปีศาจร้ายส่วนมงกุฎของนางเงือกเนี่ยก็ทำมาจากใบไม้จากใต้ท้องทะเลซึ่งจะมีพลังในการฟื้นฟูแล้วก็รักษาบางตำนานยังกล่าวว่านางเงือกคือธิดาของเทพโพไซดอนอีกด้วยซึ่งตำนานที่พูดถึงนางเงือกเนี่ยก็คือพูดกันไปแบบแตกต่างไปแต่ละพื้นที่จริงๆแต่ในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อกันว่านางเงือกอาจจะเป็นแค่ปลาพยูนก็ได้เพราะว่าพยูนเนี่ยเป็นสัตว์น้ำประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งเดิมทีพยูนเนี่ยเป็นสัตว์บกมาก่อนแต่ว่าชอบหากินในน้ำขาและหางเนี่ยจึงกลายเป็นแบบครีบเพื่อให้ว่ายน้ำได้สะดวกแต่ว่าต้องขึ้นมาหายใจบนน้ำทุกๆ 5-8 นาทีมีรูปร่างที่คล้ายกับโลมาแต่ว่ามีหัวและคอที่ใหญ่เหมือนหมูมีหนวดสั้นแล้วก็มีขนตามตัวเมื่อจะให้นมลูกก็ต้องยกตัวขึ้นมาให้พ้นน้ำทำให้ดูไกลๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆผู้หญิงกำลังอุ้มลูกนะคะด้วยลักษณะเช่นนี้เองอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าพยูนเนี่ยคือนางเงือกนั่นเองแต่ก็มีหลักฐานจากหลายสถานที่ทั่วโลกที่สนับสนุนเรื่องเงือกว่ามีอยู่จริงเยอะเหมือนกันในปีคริสตศักราช 1985 ได้มีคนค้นพบปลาชนิดหนึ่งที่มีส่วนหัวคล้ายๆหน้าของมนุษย์ต่อมาจึงให้ชื่อปลาชนิดนี้ว่า human fish ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยก็พูดยากมากๆเลยว่าจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละตำนานก็คือรูปร่างลักษณะของนางเงือกเนี่ยคือไม่เหมือนกันเลยหรือว่าบางทีเงือกอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่รูปร่างหรือลักษณะเนี่ยก็คือจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เหมือนกับเรานะคะเหมือนกับมนุษย์ที่ก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเอาเป็นว่าอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความชอบในการที่จะค้นหาเรื่องลึกลับหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับของแต่ละคนเลยซึ่งถ้าใครที่เชื่อเนี่ยก็ไม่ถือว่าผิดส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ถือว่าผิดเช่นเดียวกันแค่อยากให้ความเชื่อของตัวเองเนี่ยทำให้ใครเดือดร้อนก็พอค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงอยากจะมาแบ่งปันก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ออกไปแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วก็กดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกที EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแถมกระจกเนี่ย กระจกนางเงือก